คำศัพท์บทสนทนา2第二段生词 Vocabulary Dialogue 2เครื่องดื่มเครื่องดื่ม饮料 Drink Beverage รับประทานอาหารรับประทานอาหาร用餐 Have a meal ผู้โดยสารผู้โดยสาร乘客 The passengers แบบฟอร์มแบบฟอร์ม表格 The form บัตรขาเข้าบัตรขาเข้า入境登记表 Arrival card บัตรขาออกบัตรขาออก出境登记表 Departure card ด่านตรวจคนเข้าเมืองด่านตรวจคนเข้าเมือง海关 Immigration ท่องเที่ยวท่องเที่ยว旅行 To travel to journey เท่านั้นเท่านั้น而已 Only เก่าแก่ที่สุดเก่าแก่ที่สุด最古老的 The oldest รองรับรองรับ容纳 To hold To have room for จังหวัดจังหวัด府 The province เช่นเช่น例如 Example เป็นต้นเป็นต้น等等 etc. So forth อย่าอย่า别 Don't do something หากเราไม่ปรารถนาในสิ่งใดก็จงอย่ามอบสิ่งนั้นแด่คนอื่นหากเราไม่ปรารถนาในสิ่งใดก็จงอย่ามอบสิ่งนั้นแด่คนอื่น己所不欲勿施于人 Don't do to others what you don't want to be done to you บทสนทนา2绘画2 Dialogue 2บนเครื่องบิน在飞机上 On the plane สวัสดีค่ะขอดูบัตรขึ้นเครื่องหน่อยค่ะ您好看一下您的登机证 Hello may I see your boarding pass please นี่ครับ在这里 Here's my boarding pass เลขที่นั่ง 8A และ 8B เดินทางขวาตรงไปค่ะ这是 8A 跟 8B 的座位往右边直走Seat number 8A and 8B Go straight on the right hand side please ขอบคุณครับ谢谢 Thank you เครื่องบินกำลังจะออก飞机正要起飞 The plane is taking off คุณได้สั่งอาหารเจใช่ไหมคะชื่อคุณจางและคุณหลิน
张先生跟林小姐，两位有订素食餐是吗？ Mr. John and Miss Lin, did you both order vegetarian meal? ใช่ครับ是的 Yes คุณจะรับเครื่องดื่มอะไรคะ您需要什么饮料呢 What would you like to drink? น้ำส้มแล้วกันครับ柳橙汁好了 Orange juice please น้ำแอปเปิ้ลค่ะ苹果汁 Apple juice please ได้ค่ะ好的 OK เอากาแฟไหมครับ需要咖啡吗 Would you like some coffee? เอาค่ะ要 Yes please เอาน้ำชาจีนไหมคะ需要中国茶吗 Chinese tea? ผมเอาครับ我要 Yes please หลังรับประทานอาหารเสร็จ用餐完毕之后 After finishing the meal ขอโทษค่ะขอเก็บถาดด้วยค่ะ不好意思收一下盘子 May I take the plate? ได้ค่ะ好的 Sure ผู้โดยสารท่านใดต้องการแบบฟอร์มบัตรขาเข้าไหมคะ有哪位旅客需要入境登记表 Any passenger needs an immigration form? ฉันต้องการค่ะ我需要 Yes please ผมต้องการด้วยครับ我也需要 Yes please เมื่อเครื่องบินถึงสนามบินที่เมืองไทย当飞机到达泰国的时候 When the plane arrives at the airport in Thailand ขอบคุณมากค่ะ非常谢谢您 Thank you very much ขอดูหนังสือเดินทางครับ麻烦给我看一下护照 May I see your passport please นี่ค่ะ在这儿 Here it is คุณมาท่องเที่ยวเมืองไทยหรือครับ你来泰国旅游的吗ใช่ค่ะ是的 Yes เรียบร้อยแล้วครับ好了 Everything is okay ขอดูหนังสือเดินทางค่ะ麻烦给我看一下护照 May I see your passport please นี่ครับ在这儿 Here it is คุณมาทำธุรกิจหรือคะ你是来做生意的吗 Are you visiting Thailand on business purpose ไม่ใช่ครับผมมาท่องเที่ยวครับ不是我来旅游的 No I'm visiting Thailand as a tourist เรียบร้อยแล้วค่ะ好了 Everything is okay ทางส่งควรกำลังดูป้ายที่จะไปรับกระเป๋าสัมภาระไซส์พันลำเลียงที่15他们两位走到第15号转盘取行李箱 After Miss Lin and Mr. John are checking for luggage conveyor number, they go to belt 15. ที่นี่ท่าอากาศยานสุวรรณภูมิเป็นสนามบินที่ใหญ่ที่สุดในเอเชียค่ะ这里是斯旺纳蓬机场，是亚洲最大的国际机场。The Suvarnabhumi Airport is the biggest airport in Asia.
เป็นสนามบินที่ใหญ่จริงๆเลยสวยจริงๆนะครับ真的是个很大的机场啊真漂亮哦This airport is really big and beautiful